เนี่ยออกมาตกปลานี่ฟังเสียงคึมมาเลยแล้วดูสภาพเปียกยันใครดูนางแมงนี่แหละเปียกไปหมดเปียกยันป่าเลยโอ้ยยาวโอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพิมพ์